Bonjour tout le monde, bienvenue à Ticket Park. Aujourd'hui, c'est l'ouverture de l'expo de la participation de l'armée royale du Siam à la Première Guerre mondiale et l'expo 14-18. On va d'abord regarder le film, la projection du film à peu près 7 minutes. ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านสู่ TK นะคะวันนี้เรามาร่วมพิธีเปิดนิทรรศการ 14-18 รำลึก 100 ปีสงครามโลกครั้งที่ 1 เดี๋ยวเราจะดูหนังร่วมกันนะคะประมาณ 7 นาทีค่ะ
Et après, Madame Tassanay va prononcer son discours. เดี๋ยวคุณทัศนัยจะมากล่าวต้อนรับนะคะแล้วก็พูดเกี่ยวกับความร่วมมือค่ะ Lieutenant-colonel Thierry Pognon, attaché de défense, l'ambassade de France, Monsieur Pierre Colliot, conseiller de coopération d'action culturelle, l'ambassade de France, Monsieur Benoît, je dirais comme ami, mais je dois m'excuser que j'ai oublié son nom, attaché de coopération. ขอโทษนะคะเดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะประเดี๋ยวคุณสมะจะช่วยแปลให้นะคะในนามของสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่สังกัดสำนักงานวิทยาการเรียนรู้เป็นหน่วยงานที่สังกัดสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ต้อนรับทุกท่านในพิธีเปิดนิทรรศการ 14-18 รำลึก100 ปีสงครามโลกครั้งที่ 1ในวันนี้สำนักงานอุทยานการเรียนรู้มีภารกิจในเรื่องของการที่จะส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ด้านต่างๆนะคะโดยที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอุทยานการเรียนรู้หรือที่รู้จักกันในนามของ TK Park นะคะได้ร่วมมือกับทางสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยจัดนิทรรศการและกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในปีนี้เราก็ได้ร่วมมือกันจัดนิทรรศการในชุด 14-18 รำลึก100 ปีสงครามโลกครั้งที่ 1เนื่องในวาระที่ครบ100 ปีสงครามโลกครั้งที่ 1นะคะซึ่งในนิทรรศการนี้จะประกอบด้วยนิทรรศการดิจิทัลนะคะซึ่งผู้ชมสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการชมนิทรรศการโดยมีการนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายนะคะแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงประสบการณ์และความรู้สึกของผู้คนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ตลอดระยะเวลา14 ปีนะคะ 14-18 นะคะและนอกจากนี้ก็มีนิทรรศการภาพถ่ายประวัติศาสตร์ทหารสยามชุดพิเศษที่ได้ถูกบันทึกไว้และไม่เคยมีการตีพิมพ์มาก่อนนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะเพื่อให้เยาวชนและผู้สนใจได้เรียนรู้ในมิติต่างๆโดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆได้แก่การจัดฉายภาพยนตร์ไทยจากหอภาพยนตร์นะคะการเสวนาเชิงวิชาการโดยผู้ทรงคุณวุฒิจากโรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะการเสวนาเกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์โดยวิทยากรจากพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยและกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับเด็กโดยผ่านสื่อการเรียนรู้ต่างๆTK Park หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ว่านิทรรศการครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจโดยทั่วไปได้เพลิดเพลินกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆเพื่อจุดประกายในการค้นคว้าหาความรู้ในประเด็นที่น่าสนใจต่อไปนะคะซึ่งนิทรรศการนี้จะมีการจัดแสดงตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนและขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านณที่นี้นะคะที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปยังเยาวชนและผู้ที่สนใจโดยทั่วไปนะคะซึ่งความจริงอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะคืออยากจะให้ทางเยาวชนและผู้สนใจโดยทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาร่วมนิทรรศการนี้เพราะสงครามโลกครั้งที่ 1มีความหมายนะคะมีความหมายเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทย1 จุดและเป็นหลักเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนที่สำคัญนะคะในการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเจ้าอยู่หัวนะคะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รัชกาลที่ 6เนี่ยค่ะได้มีท่านทรงมีวิสัยทัศน์ในการที่ได้ส่งกองทหารไปร่วมสงครามโลกครั้งที่1นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก่อเกิดผลนะคะซึ่งมีทั้งผลดีและผลเสียมากมายนะคะแต่ว่าก็จะมีผลดีเป็นหลักใหญ่นะคะในเรื่องของการที่เราได้มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของประวัติศาสตร์ในยุคนั้นนะคะซึ่งก็คงจะมีการทราบกันมาในเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะเป็นที่เกิดของสถานที่สำคัญเป็นอนุสาวรีย์หลายที่นะคะที่ได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวงเวียน22 กรกฎาคมนะคะหรือว่าอนุสาวรีย์ทหารอาสาที่มาที่ไปซึ่งตรงนี้ค่ะบางทีเนี่ยการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ได้เริ่มเลื่อมไปแล้วนะคะอยากจะให้ตรงนี้เนี่ยเวลาที่นำเด็กๆมาหรือว่าแนะนำนะคะในส่วนที่จะให้เป็นการประชาสัมพันธ์สู่สื่อมวลชนอยากจะให้เน้นในจุดนี้ว่าเด็กและเยาวชนที่จะเข้ามาชมนิทรรศการครั้งนี้นอกเหนือจากการที่จะเรียนรู้ผ่านดิจิทัลแล้วเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยช่วงสำคัญช่วงหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนและเป็นช่วงพลิกผันอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านของศิลปวัฒนธรรม
ทางด้านของวิถีชีวิตทางด้านของสังคมนะคะและก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ว่าวันเสาร์นี้ในส่วนที่ดิฉันได้พูดนะคะท่านก็จะได้ฟังนะคะจากวิทยากรถึง3ท่านด้วยกันนะคะซึ่งจะมาอธิบายถึงตรงนี้แล้วก็คงจะมีในส่วนที่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะขอฝากสื่อมวลชนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะและสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทางสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะที่ได้นำนิทรรศการชุดนี้มาจัดแสดงให้คนไทยได้ชมรวมถึงภาพยนตร์นะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์หายากเราก็คงจะไม่ค่อยได้รับชมกันบ่อยครั้งนักนะคะแล้วก็รวมถึงขอบคุณทางลิเซ่ฟรองเซ่นะคะซึ่งรวมถึงคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะหอภาพยนตร์และภาคีเครือข่ายต่างๆที่มีส่วนร่วมทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและหวังว่านิทรรศการนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนไทยรวมถึงประชาชนทั่วไปได้รับความรู้และสาระรวมถึงการบันเทิงซึ่งเราก็มีสอดแทรกมาอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ Je traduis brièvement. Donc elle est très contente et très heureuse d'accueillir cette expo au nom de Thailand Knowledge Park auprès de Office of Knowledge and Development, qu'elle est très contente. Et la mission importante de ce ticket park est de la promotion, la lecture et l'apprentissage dans tous les domaines. Ça fait très longtemps que Ticket Park travaille avec l'ambassade de France et encore cette fois-ci dans l'expo 14-18. En fait, dans cette expo, il y a 2 expos qui se composent, qui s'associent. Donc, premier, c'est l'expo 14-18. C'est une expo interactive et digitale. Et une autre expo, et alors je regarde parce que je ne suis pas sûre, c'est un peu long. La participation de l'armée royale du Siam à la Première Guerre mondiale. En fait, cette partie-là, c'est une expo inédite. Ce sont des photos qui sont enregistrées et les films à l'époque, il n'est pas vraiment... C'est inédit, c'est jamais publié même en France ni en Thaïlande. Et autour de cette expo, il y a aussi les activités pédagogiques. Donc, il y a le talk dans tous les... alors, ce samedi et samedi prochain. Il y a la projection du film. Il y a l'activité proposée par le musée de drapeau thaïlandais. Ticket Park soutient les jeunes et les publics d'apprendre l'histoire de la Thaïlande à travers cette expo. Ticket Park remercie l'ambassade de France, lycée français international, l'université Chulalongkorn et aussi les réseaux partenaires de Ticket. Merci. Et après, colonel Terry Pognon va prononcer son discours. Kun Tatsanai, Yindi Tidai Pen Ticket Park, Nanklap, My Put Dimak Thai. Donc je vais parler français, ça sera mieux pour tout le monde. Cher Kun Tatsanai, conseillère du Thailand Knowledge Park, mesdames et messieurs, chers lycéens du lycée français, je suis très heureux de représenter cet après-midi avec Pierre et Benoît l'ambassade de France à l'occasion de l'inauguration de l'exposition commémorative intitulée « La participation de l'armée royale du Siam à la Première Guerre mondiale ». สวัสดีพี่ต้อยทัศนัยวงศ์วิเศษกุลนะคะที่ปรึกษาที่เคปาร์คสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของสถานทูตฝรั่งเศสมาร่วมงานนิทรรศการการเปิดนิทรรศการในวันนี้ค่ะ
ce matin, comme tous les 11 novembre, nous nous sommes rassemblés à l'ambassade de France à 11 heures précises pour nous souvenir de l'armistice qui mit fin au combat. En ce moment précis, à l'heure où je vous parle, des vétérans thaïlandais et les forces armées thaïlandaises se réunissent également, comme chaque année, sur la place royale pour rendre hommage aux combattants du corps expéditionnaire siamois devant le monument commémoratif qui leur a été dédié. ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะตอน 11 นาฬิกาตรงที่สถานทูตฝรั่งเศสมีการจัดงานเพื่อระลึกถึงทหารที่จากไปนะคะซึ่งในขณะเดียวกันของวันนี้ฝ่ายไทยเองก็มีการจัดงานพิธีเพื่อรำลึกถึงทหารที่ได้เข้าร่วมสงครามในครั้งนั้นเหมือนกันค่ะ Je voudrais tout d'abord remercier très chaleureusement Kun Tatsanai pour l'accueil de cette exposition qui a été présentée pour la première fois en Thaïlande il y a tout juste un an à l'ambassade de France à l'occasion du centenaire du début du conflit. ค่ะก็ท่านโคโลเนลขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทาง TK Park ได้ต้อนรับนิทรรศการนี้จริงๆแล้วเนี่ยได้แสดงครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วที่สถานทูตฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เป็นปีที่แล้วก็คือปีแรกเมื่อ100 ปีก่อนที่เริ่มเกิดการขัดแย้งกันค่ะ Je suis très heureux de la présence de lycéens, notamment du lycée français international de Bangkok. J'espère qu'il y en aura encore plein d'autres, et notamment de nos amis thaïlandais, parce que je crois qu'il est bien de connaître l'histoire pour en tirer les leçons pour l'avenir. ค่ะแล้วก็ข้าพเจ้าก็รู้สึกยินดีมากที่วันนี้ลีเซ่ฟรองโรงเรียนฝรั่งเศสนานาชาติได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยมันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่จะก้าวต่อไปยังอนาคตข้างหน้า En fait, cette exposition que vous allez voir tout à l'heure, elle rappelle la participation du royaume du Siam à la Première Guerre mondiale. Et pour être très honnête, ce n'est pas une histoire qui est très connue ni en France ni en Thaïlande. นิทรรศการนี้เป็นนิทรรศการที่จริงๆแล้วในฝรั่งเศสเองหรือว่าในเมืองไทยเองเนี่ยไม่ได้มีใครมารับรู้ว่ามีงานบันทึกไว้แบบนี้ค่ะ Donc, comme vous avez pu le voir sur le film, la participation du royaume de Siam au premier conflit mondial a été décidée par le roi Rama VI le 22 juillet 1917. C'est une déclaration de guerre à l'Allemagne et à l'Autriche-Hongrie. ค่ะก็คือเป็นครั้งแรกที่รัชกาลที่6นะคะได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมสงครามในปีขอไม่บอกปีแล้วกันค่ะเดี๋ยวพูดผิดตั้งใจที่จะเข้าร่วมสงครามเพื่อที่จะต่อสู้กับเยอรมนีค่ะ Et ce fut qu'une année plus tard, parce qu'à l'époque c'était compliqué de monter une armée, donc ce fut qu'une année plus tard, en juillet 1918, qu'un corps expéditionnaire constitué de nombreux volontaires civils et militaires rejoignit la France et est arrivé au port de Marseille. ค่ะก็จะเป็นกองทหารนะคะที่มีทั้งหมด 1,284 ถือว่าเป็นกองทหารที่ค่อนข้างใหญ่ก็คือมีทั้งกองทัพยานยนต์มีกองทัพอากาศแล้วก็มีหมวดพยาบาลซึ่งได้ถูกส่งออกไปแล้วก็ไปถึงเมืองมาร์เซย์ในปีต่อไปค่ะ Et donc, je crois que vous l'avez déjà dit, mais il comptait 1284 soldats, notamment constitués d'un corps motorisé, c'est-à-dire la plupart c'était des chauffeurs de camions, de pilotes, donc de la force aérienne, et puis d'un corps d'infirmiers. Les troupes du corps expéditionnaire du royaume de Siam participèrent à la célébration de la victoire et défilèrent sur les Champs-Élysées à Paris le 14 juillet 1919. Et il y a une photo assez célèbre en Thaïlande où on voit le drapeau thaïlandais et le contingent défiler au-dessous de l'Arc de Triomphe. ซึ่งกองทัพทหารที่ส่งไปก็ได้เข้าร่วมชัยชนะนะคะแล้วก็มีการเดินสวนสนามในงานวันชาติฝรั่งเศสในปีถัดไปนะคะที่ชองซิลิเซ่ค่ะซึ่งจริงๆภาพจะมีปรากฏอยู่ด้วยในภาพยนตร์นะคะ Alors en fait la participation du royaume de Siam à la Première Guerre mondiale n'est pas un épisode anodin bien que lointain. C'est une histoire qui a vraiment forgé l'histoire contemporaine de la Thaïlande.
จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่การที่ประเทศไทยได้ตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในครั้งนั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมาก En fait, elle a surtout marqué l'affirmation du royaume de Siam comme un acteur indépendant et important sur la scène internationale. Et donc, depuis lors, le royaume de Thaïlande est un pays qui compte, qui est écouté à travers le monde, sachant prendre sa part de responsabilité dans les affaires internationales. ก็คือกลายเป็นประเทศที่ได้ตอกย้ำถึงอิสระในการตัดสินใจนะคะแล้วก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในนานาชาติตั้งแต่นั้นมาประเทศไทยก็ยังคงเป็นประเทศที่ต่างชาติให้ความสำคัญแล้วก็ยังคงระลึกยังคงคือประเทศอื่นยังคงฟังว่าเรามีการตัดสินใจยังไงในแต่ละครั้งค่ะ Alors, la relation bilatérale entre la Thaïlande et la France est une histoire très ancienne, mais il est vrai que la participation du Siam au premier conflit mondial a vraiment scellé une amitié profonde entre les deux pays, et notamment au niveau des deux forces armées. จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับไทยนั้นมีมายาวนานมากแต่การตัดสินใจที่ไทยหรือสยามในยุคนั้นเข้าไปร่วมสงครามทำให้มิตรภาพระหว่างฝรั่งเศสและไทยนั้นกระชับแน่นยิ่งขึ้นค่ะ Mais comme les images, c'est quand même mieux qu'un beau discours, je vais arrêter ici et je vous laisse profiter de l'exposition. Kopkun Maklap. อยากจะให้ชมนิทรรศการนะคะซึ่งมีความสำคัญแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวได้ดีกว่าคำพูดก็ขอให้ทุกคนได้ชมนิทรรศการค่ะขอบคุณค่ะ Une session de photos s'il vous plaît Monsieur Colonel Pognon, Madame Tatsunai Kuntia et Kun Benoît s'il vous plaît. Et après la deuxième session มีเดี๋ยวจะมีของทางด้านการศึกษาด้วยนะคะ C'est bon, merci beaucoup. La deuxième session, s'il vous plaît. Avec tout le monde.ขอขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็น้องๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมงานสามารถชมนิทรรศการได้เลยค่ะ Je vous remercie tous. Vous pouvez maintenant visiter l'expo. Il y a des gens dont la vie s'arrête quand la nuit se met au volet. Mais pourtant dans la nuit, quand tout semble endormi, il y a des gens, il y a des voix, il y a des bruits la nuit. Il y a des somnambules, des gens qui circulent sur le bord des toits la nuit. Il y a des gens qui dorment d'un sommeil énorme, sans rêve et sans joie la nuit. Sur un dé qui roule, des fortunes s'écroulent, tandis que là-bas, dit Louis, la souffle crapule.